คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดพิเศษเช่นเคยครับวันนี้เป็นบทความดีๆของหนึ่งในทีมงานของเราเองครับน้องปุ้มนะครับเป็นเรื่องของ Digital Marketing ของโรงแรมขนาดเล็กเนาะว่าเฮ้ยจะเริ่มยังไงดีเนาะเริ่มต้นยังไงให้แบบได้ผลอย่างเงี้ยครับเราต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆบทความเนี้ยจริงๆก็มีไอเดียจากเราเองนี่แหละว่าเฮ้ยเพราะว่าเราจะไปเที่ยวใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ตอนเนี้ยเราก็เหมือนรู้สึกว่าbehavior ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จองโรงแรมการจองโรงแรมรู้สึกว่าbehavior ของเราก็เปลี่ยนไปพอสมควรเนาะตั้งแต่แบบว่าหลังโควิดเป็นต้นมาหรือตั้งแต่ออนไลน์แบบบูมมากๆเนี่ยทำให้การจองโรงแรมหรือการทำพวกdigital marketing ของโรงแรมค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยกลายเป็นว่าเออให้น้องปุ้มเนี่ยลองเขียนหัวข้อนี้ดูแล้วรู้สึกออกมาแล้วค่อนข้างโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆครับว่าเป็นสิ่งที่เจ้าของโรงแรมเนาะโดยเฉพาะโรงแรมขนาดเล็กขาดไม่ค่อยได้เลยการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรประสบการณ์ของคนที่มาพักหรืออะไรครับมักจะค้นหาเสิร์ชข้อมูลบน Google บ้างดูที่พักในแพลตฟอร์มต่างๆอย่าง OTA อะไรพวกนี้ออนไลน์ Travel Agency อย่าง Agoda Booking อะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งหาอ่านรีวิวจากบน Google Maps Social Media อะไรพวกนี้ถ้าเป็นฝรั่งอาจจะเป็นอ่านพวก TripAdvisor อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เลยครับคือถ้าเราไม่ได้อยู่บนช่องทางเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกอะไรถูกค้นพบอะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งของโรงแรมขนาดเล็กมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเริ่มที่ต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหัวข้อแรกก็คือว่าทำไมดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งของโรงแรมขนาดเล็กถึงสำคัญเนาะอันนี้ก็คือเอาข้อมูลมาบอกก่อนอันดับแรกคือตอบสนองพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวนะครับคือนักท่องเที่ยวณปัจจุบันเนี้ยคือค้นหาผ่านแบบ Google แพลตฟอร์มก็คือ Google Map อะไรพวกนี้หรือแพลตฟอร์มOTA หลายๆอย่างเช่น Agoda Booking Trip อะไรเงี้ยเราชอบ Trip เนาะก็มี Traveloka แล้วแต่ในไทยเนี่ยมีเยอะมากเลยค่อนข้างเยอะแล้วก็พวกโซเชียลมีเดียเป็นหลักเลยของเราก็ชอบดูบน IG ว่าเฮ้ยสวยไหมโอเคหรือเปล่าไปถึงบางทีที่เขาคัดมาอะไรเงี้ยหรือโรงแรมที่ตั้งมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนไปพักก็ถ่ายรูปใช่ป่ะแล้วก็เช็คอินใช่ป่ะแล้วก็ชอบไปดูว่าเฮ้ยวิวที่คนถ่ายจริงๆมาห้องที่ถ่ายมาจริงๆเป็นยังไงใช่ป่ะเราก็ชอบเข้าไปดูตรงนั้นเหมือนกันของ IG นะชอบมากนะฮะแล้วก็ข้อต่อมาก็คือเป็นการสร้างโอกาสในการแข่งขันกับโรงแรมขนาดใหญ่เนาะจริงๆเชนโรงแรมขนาดใหญ่คุณไม่ต้องห่วงหรอกเขามีงบมาร์เก็ตติ้งค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยแม้งบโฆษณาจะน้อยกว่าอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเราสามารถชนะใจลูกค้าด้วยคอนเทนต์ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนาะหรือว่าบริการที่น่าประทับใจสร้างความแตกต่างที่เจ้าใหญ่ๆเนี่ยทำได้ยากก็จะมีความเป็นกันเองในพวกเนี้ยนะเราก็สามารถทำได้ด้วยตรงนี้เนาะแล้วต่อมาก็คือการเพิ่มกำไรแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวแล้วก็เพิ่มรายได้อะไรพวกเนี้ยครับเพราะว่าการพึ่งพาแพลตฟอร์มจองออนไลน์ต่างๆเนี่ย OTA ต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่ามันมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมมันมีค่าคอมมิชชั่นแม้กระทั่งการยิงแอดอะไรพวกนี้เองก็มีอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าการที่จะเพิ่มกำไรแล้วลดค่าใช้จ่ายระยะยาวถ้าเรามีเว็บไซต์หรือช่องทางการจองของเราโดยตรงอะไรพวกเนี้ยครับก็ช่วยเพิ่มกำไรต่อห้องให้ได้มากขึ้นเนาะ แล้วต่อมาก็คือเพิ่ม awareness แล้วก็ได้ความน่าเชื่อถือด้วยการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ก็ทำให้โรงแรมดูมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ลูกค้าไว้ใจมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ข้อต่อมาก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้โดยตรงนะเพราะว่าช่องทางออนไลน์อย่างโซเชียลมีเดียแล้วก็อีเมลหรือแม้กระทั่งอย่างอื่นๆอะไรเงี้ยช่วยให้โรงแรมสื่อสารแบบ direct กับลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องเนาะก็กระตุ้นให้กลับมาใช้บริการซ้ำได้เหมือนกันโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยนะว่าเฮ้ยเริ่มต้นดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งสำหรับโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยทำยังไงให้ได้ผลบ้างอันดับแรกเลยอันนี้สำคัญแล้วก็เล c คอมเมนต์เนาะใช้ OTA นะครับหรือว่าออนไลน์ Travel Agency ให้เป็นประโยชน์เลยอันนี้คือเบื้องต้นเลยคือเราต้องเอาตัวเองเข้าไปให้ได้ซึ่งโรงแรมขนาดเล็กที่เพิ่มเริ่มต้นอะไรพวกเนี้ยครับการใช้แพลตฟอร์มอย่างออนไลน์ Travel Agency เราขอเรียกย่อๆนะ OTA นะครับถือเป็นก้าวแรกที่ขาดแทบจะไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นแหล่งรวมลูกค้าที่กำลังมองหาที่พักจริงๆเช่น Agoda Booking เนาะ Traveloka เอ่อ Expedia อะไรพวกนี้ Airbnb ด้วยลืมแล้วก็ของเราชอบส่วนตัวชอบ trip.com เราชอบ trip อะไรอย่างเงี้ยก็
สร้างโปรไฟล์อะไรพวกนี้ครับใส่รายละเอียดห้องพักทำเลสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรพวกนี้ตั้งราคาอะไรพวกนี้พร้อมอัปโหลดรูปถ่ายที่ชัดเจนแล้วก็ดึงดูดสายตาได้นะครับนอกจากนี้การอัปเดตราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องก็ทำให้โรงแรมเนี่ยดูน่าสนใจได้ด้วยเนาะมีโอกาสถูกเลือกได้มากขึ้นถ้าเรามีงบมากพอเนี่ยการใช้โฆษณาเล็กๆมีงบทำโฆษณาเล็กๆในแพลตฟอร์มนั้นๆอะไรพวกเนี้ยก็เป็นอีกวิธีที่จะทำให้โรงแรมเราถูกดันขึ้นมาอยู่ลำดับต้นๆของการค้นหาในแพลตฟอร์มนั้นๆเนาะซึ่งเขาเรียกหมายถึงโอกาสในการปิดการจองที่สูงมากขึ้นในตอนแรกเราอาจจะไม่ต้องยิงแอดเลยก็ได้นะเราอาจจะใส่เข้าไปใน OTA หลายๆเจ้าก่อนแล้วลองดูว่าเฮ้ยลูกค้าเรามาจากที่ไหน OTA อันไหนที่รู้สึกว่าทำเพอร์ฟอร์มได้ดีเนาะพอทำเพอร์ฟอร์มได้ดีแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเริ่มใช้ OTA นั้นนะทำโฆษณาเล็กๆน้อยๆมันทำให้แบบว่าแอดเราเพอร์ฟอร์มด้วยแล้วก็การจองมีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับต่อมาข้อที่2ก็คืออย่าลืมว่าต้องทำเว็บไซต์ของโรงแรมเองเนาะพร้อมระบบการจองของตัวเองด้วยนะครับแม้ว่าเราจะมี OTA แล้วเนี่ยมันมีก็จริงแต่ว่าทุกครั้งที่มีการจองโรงแรมจะต้องเสียค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมมันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน Shopee Lazada TikTok Shop ที่เป็นสำหรับโรงแรมใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องเสียมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับดังนั้นการมีเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ควรมีอย่างยิ่งเนาะเพราะว่าเว็บไซต์ของเราเองเนี่ยแน่นอนว่าการสร้างเว็บไซต์มักจะมีค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งใช้คำว่าเราไม่อยากคำว่าแพงมากเพราะว่าจริงราคาทำเว็บไซต์มันมีตั้งแต่หลักแบบหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใช่ปะถ้าเราเอาหลักทั่วๆไปอย่างเงี้ยหลักหมื่นเราก็ว่าแบบเหลือเฟือแหละยังไงก็ได้อะไรเงี้ยถ้ามีระบบการจองที่ไม่ได้ซับซ้อนมากเนี่ยมันได้อยู่แหละเพราะว่าลูกค้าสามารถจองที่พักจากช่องทางของเราได้โดยตรงโดยที่เขาเรียกว่าไม่มีในหน้าเนาะไม่โดนหักค่าคอมมิชชั่นทำให้เราได้กำไรต่อห้องสูงขึ้นเนาะสิ่งที่เว็บไซต์ของเราควรมีคือรายละเอียดที่ครบถ้วนพวกข้อมูลห้องพักราคาทำเลการเดินทางภาพถ่ายอะไรพวกเนี้ยที่เราต้องการนำเสนออะไรเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือพวกระบบการจองออนไลน์ที่ง่ายแล้วก็ดูน่าเชื่อถือเนาะซึ่งอาจจะเชื่อมต่อกับระบบชำระเงินที่รองรับบัตรเครดิตโอนเงินหรือแม้กระทั่งการจ่ายผ่าน QR code พวกนี้ไม่ยากแล้วนะเดี๋ยวการนี้ถ้าเรามีบริษัทมีโรงแรมแล้วอะไรพวกนี้ครับสามารถไปขอได้ตรงนี้เหมือนกันเนาะขอธนาคารเขาเรียก payment gateway ก็ทำให้ลูกค้าจองบนเว็บไซต์หรือช่องทางของตัวเองของเราได้เนาะแล้วทำให้เราเนี่ยมีลูกค้าประจำและควบคุมเขาเรียกอะไรมีควบคุมตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็เราก็จะเห็นข้อมูลอย่างชัดเจนของลูกค้าด้วยเนาะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพา OTA อย่างเดียวก็ลดการพึ่งพา OTA ด้วยถึงแม้ว่าเราจะลดเขาเรียกลดการพึ่งพาเราก็ต้องมีเว็บไซต์ของตัวเองนะครับต่อมาข้อ3ก็อย่าลืมว่าการทำ SEO ให้เว็บไซต์ของโรงแรมติดหน้าแรกของ Google ในนี้บอกว่าให้ติดหน้าแรกของ Google คุณแม่ก็บอกพูดง่ายเนาะแต่ทำจริงมันก็ใช้เวลาพอสมควรแน่นอนอันนี้เราก็พูดกันตรงๆเนาะการทำ SEO หรือ Search Engine Optimization อะไรพวกนี้ครับคือการทำให้เว็บไซต์ของเราเว็บไซต์โรงแรมของเราติดอันดับต้นๆในการเซิร์ชคำค้นหาที่คำที่เกี่ยวข้องเนาะที่พักเชียงใหม่บรรยากาศดีที่พักพัทยาอะไรพวกเนี้ยหรือคำอื่นๆยิ่งเว็บไซต์ของเราโรงแรมมีติดอันดับสูงเท่าไหร่โอกาสที่ลูกค้าจะคลิกเข้ามาก็มากขึ้นเนาะแล้วก็เป็นแบบออร์แกนิกด้วยแต่อย่าลืมว่าเขาเรียกว่าอะไรการทำ SEO ของเว็บไซต์โรงแรมอะไรพวกเนี้ยนะมันก็เขาเรียกว่ามันมีเขาเรียกการแข่งขันที่รุนแรงอันนี้เรากล้าพูดเลยเพราะว่าพวก SEO หรืออะไรพวกนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแข่งขันเยอะสูงแข่งขันสูงมากเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณต้องแข่งกับใครแข่งกับโรงแรมใหญ่ใช่ไหมโรงแรมใหญ่ไม่พอคุณต้องแข่งกับพวก OTA แพลตฟอร์มแข่งกับโรงแรมด้วยกันใช่ปะเผื่อคุณอาจจะต้องแข่งกับสถานที่ท่องเที่ยวการเช่ารถอะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะไปใกล้เคียงกันใช่ปะมันจะไปด้วยกันหมดเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้แข่งกับโรงแรมเนี่ยคุณจะแข่งกับพวกที่ท่องเที่ยวทั้งหมดในแบบว่าสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับพวกอีโคซิสเต็มอะไรพวกเนี้ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหมดก็จะไปคุณก็ต้องแข่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกการท่องเที่ยวก็เลยคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็จะหินระดับหนึ่งใช้คำว่าหินพอสมควรเนาะแต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้นะครับวิธีการทำ SEO ที่แบบเหมาะกับโรงแรมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือการเขียนบล็อกหรือบทความลงในเว็บไซต์เนาะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้โรงแรมรีวิวบรรยากาศที่พักไอเดียทริปในพื้นที่อะไรพวกเนี้ยคอนเทนต์เหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่เพิ่มโอกาสให้ติดเว็บไซต์หน้าแรกของ Google เท่านั้นแต่ยังทำให้ลูกค้าเห็นภาพบรรยากาศความน่าสนใจของโรงแรมเราด้วยหรือแม้กระทั่งเรา
ทริปไว้ให้ใช่ปะก็คืออะไรที่อยู่ใกล้โรงแรมเรานำเสนอปุ๊บลูกค้ารู้สึกว่าเขาอยากไปที่นี่แต่ว่าถ้าอยากได้โรงแรมที่ใกล้ที่เที่ยวตรงนี้ใช่ปะเขาก็สามารถกดจองผ่านตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับโอเคต่อมาข้อ4ก็คือเอ่อทำโฆษณาบ้างถ้ามีงบประมาณนิดนึงครับยิงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายเนาะคือการเขาเรียกอะไรการเพิ่มลูกค้าในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะการลงโฆษณาออนไลน์เลยก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะโดยเฉพาะที่เราบอกไปแล้วเบื้องต้นคือการทำโฆษณาบนพวก OTA เนาะเพราะว่าการทำบน OTA เนี่ยเขาจะคอนเวิร์ตที่เป็นเป็นรายได้ช่วงนั้นได้เลยอันนั้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า OTA อันไหนรองรับอันไหนเราไม่จำเป็นต้องทำลุก OTA ก็ได้ใช่ปะเราทำเฉพาะอันที่แบบว่าเรามั่นใจเราขายดีห้องเราขายดีใน OTA นั้นๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอย่าลืมว่ายังมีโฆษณารูปแบบอื่นเช่น Google Ads อะไรพวกนี้ครับทำให้โรงแรมของเราปรากฏอยู่บนการค้นหาเมื่อมีการเสิร์ชหาที่พักเนาะหรือแม้กระทั่ง performance max ไม่ว่าจะเป็น search performance max อะไรพวกนี้ GDN อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็คนนิยมทำพอสมควรเนาะอย่าลืมว่ายังมีฝั่งพาร์ทเมตาอีกก็คือทั้ง Facebook ทั้ง IG อะไรอย่างเงี้ยครับที่เหมาะกับการทำ awareness เหมือนกันแล้วก็มีระบบการจองผ่าน Messenger เนาะพวกนี้ก็ต้องค่อนข้างโอเคเล่าบรรยากาศของโรงแรมทำโฆษณาแล้วก็ได้ awareness ไปด้วยอาจจะได้การจองผ่าน Messenger เพียงจองผ่านเมสเซจเนาะเพราะว่าถ้าจองผ่านเมสเซจเนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นเหมือนจองผ่าน OTA เหมือนกันตรงนี้เนาะซึ่งถ้าเขาเรียกอะไรเราเข้าใจนะโรงแรมขนาดเล็กอาจจะยังไม่มีประสบการณ์หรือทีมทางการตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถเริ่มได้ด้วยตัวเองเนาะงบประมาณที่ไม่สูงมากนะทดลองยิงโฆษณาไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เราสวกลุ่มเนี้ยใช่อะไรอย่างเงี้ยครับเราค่อยปรับเพิ่มงบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าเนาะหรืออีกหนึ่งทางเลือกคือจ้างเอาซอร์สหรือหาเอเจนซี่นะการตลาดที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ทางด้านการยิงโฆษณาโดยตรงอะไรพวกนี้ครับหาบริษัทที่ราคาเหมาะสมกับงานทำให้การยิงโฆษณาได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วกว่าการนั่งทำเองนะครับถ้าเราไม่ได้มีทีมนะต่อมาก็คือข้อ5อย่าลืมว่าใช้โซเชียลมีเดียนะครับสร้างการรับรู้เนาะอย่าลืมว่าการทำ awareness หรือการทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ครับไม่ว่าจะบนฝั่งพาร์ทเมตา Facebook IG แล้วก็ TikTok อะไรพวกนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่โรงแรมขนาดแบบไม่ได้ใหญ่มากเนาะสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ด้วยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยทำคอนเทนต์แบบวิดีโอออกมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับพื้นที่เล่าเรื่องราวบอกจุดเด่นสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเนาะตัวอย่างเช่นการโพสต์ภาพมุมสวยๆของโรงแรมรีวิวจากแขกที่เคยเข้าพักคลิปสั้นที่พาทัวร์อะไรพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งบางคนหลายคนก็จ้างอินฟลูเอนเซอร์ก็มีนะก็ถือว่าโอเคนะครับการใช้โซเชียลมีเดียให้ได้ผลนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรแน่นอนว่าคุณภาพคอนเทนต์มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องมีการอัปเดตคอนเทนต์ค่อนข้างสม่ำเสมอเนาะเมื่อไม่ให้โรงแรมเนี่ยหายไปจากสายตาลูกค้านะครับเมื่อมีคนแชร์ต่อก็เพิ่มโอกาสให้คนใหม่ๆได้รู้จักโรงแรมเรามากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาข้อ6ก็คือสุดท้ายแล้วก็คือการจัดการรีวิวแล้วก็เสียงตอบรับกับลูกค้าเนาะการรีวิวเนาะพวกโรงแรมเนี่ยเป็นหนึ่งปัจจัยหลักเลยที่ทำให้คนตัดสินใจจองโรงแรมขนาดเล็กที่ยังไม่เป็นที่รู้จักนะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่มักอ่านรีวิวก่อนจากการตัดสินใจจองโดยสม่ำเสมอเนาะอันนี้เราก็เป็นส่วนตัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลจากการรีวิวอะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญพอสมควรเนาะโรงแรมเนี่ยควรมีเขาเรียกอะไรวิธีการตอบทั้งรีวิวเชิงบวกแล้วก็เชิงลบอย่างมืออาชีพใช้คำว่าอย่างมืออาชีพนะไอ้เชิงบวกเราไม่ค่อยมีปัญหาใช่ปะแต่ว่าเชิงลบอะไรพวกเนี้ยจะต้องแบบว่าจัดการเรื่องของ crisis management ระดับหนึ่งแล้วก็ตอบแบบไม่ให้ไฟลามทุ่งจะเคยเห็นดราม่าก่อนที่แบบว่าสมัยก่อนนะที่แบบว่าเฮ้ยแค่น้ำผึ้งหยดเดียวมันกลายเป็นว่าลามเนาะแค่รีวิวเนกาทีฟคอมเมนต์อย่างเดียวแล้วเราไปตอบแบบรุนแรงทำให้ธุรกิจเราพังได้เลยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับการตอบรีวิวแบบที่สุภาพใส่ใจอะไรพวกนี้ก็แสดงถึงความเอาใจใส่ของโรงแรมอะไรพวกนี้ทำให้โรงแรมรู้สึกว่าเป็นมิตรอะไรพวกนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของโรงแรมดูน่าเชื่อถือมากด้วยเนาะโอเคโดยสรุปนะครับว่าการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งสำหรับโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบยากมากจนถึงมือใหม่แบบทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องทำตัวเองเข้าไปอยู่ในช่องทางที่ลูกค้าใช้งานเยอะๆเนาะเช่นแพลตฟอร์มออนไลน์เทรเวลเอเจนซี่ต่างๆอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ขยับไปทำการเว็บไซต์นะถ้ามีทุนระดับหนึ่งแล้วลงโฆษณาบ้างสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าต่อเนื่องนะครับทำให้เพียงพอทำให้โรงแรมของเราเล็กๆเนี่ยมีตัวตนในโลกออนไลน์เนาะก็แข่งขันกับโรงแรมใหญ่ได้แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ต้อง
ดึงส่วนแบ่งงานตลาดมาเยอะแยะใช่ไหมเราก็ขอว่ามีคนจองบ้างกลับมาบ้างอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะไม่จำเป็นต้องใช้งบเยอะแยะเสมอไปนะครับแต่ว่าการทำอย่างสม่ำเสมออะไรพวกเนี้ยแล้วก็การเข้าใจลูกค้าคือเขาเรียกกุญแจสำคัญที่ทำให้โรงแรมเนี่ยเติบโตในระยะยาวนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้กันครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ